Voyager of the Sea เรือสำราญหนึ่งใน 22 ลำของสายเรือตระกูล Royal Caribbean สัญชาติอเมริกัน มีความน่าสนใจตรงไหนอย่างไร ตามลูน่าไปขึ้นเรือกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ลูน่าจะพาทุกท่านมารู้จักกับเรือสำราญ Voyager of the Sea กันนะคะซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้ชื่อว่าเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยล่ะค่ะแน่นอนว่าความอลังการงานสร้างแบบนี้นะคะเดากันไม่ยากเลยว่าเป็นเรือของตระกูลไหนแน่นอนค่ะเป็นเรือสำราญของตระกูล Royal Caribbean นะคะ Voyager of the Sea มีความสูงถึง14ชั้นความจุผู้โดยสารถึง 4,269 ท่านน้ำหนัก 137,276 ตันนะคะและมีความกว้างถึง157.5 ฟุตเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าโคลงเคลงหรือรู้สึกว่ากำลังอยู่บนเรือเพราะด้วยความที่เรือเนี่ยมีเทคโนโลยีของ Stabilizer นะคะและมีกิจกรรม Entertain อีกมากมายนะคะบนเรือสำราญนี้ประหนึ่งว่าเราเนี่ยอยู่เมืองหนึ่งเลยทีเดียวค่ะกิจกรรมบนเรือก็มีมากมายเลยล่ะค่ะเราไปชมจุดแรกกันเลยนะคะ Royal Promenade เรียกได้ว่าเป็นจุดนัดพบกับเพื่อนๆเปรียบเหมือนกับห้างสรรพสินค้าเลยค่ะเพราะเป็นจุดรวมของร้านแบรนด์เนมที่ให้คุณเนี่ยได้เพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้งแบบปลอดภาษีกับหลากหลายแบรนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับนาฬิกาต่างๆนะคะอย่างเช่น COS Prada นะคะและมี Duty Free ด้วยและร้านค้าอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะซึ่งเรือลำนี้เนี่ยมีไฮไลท์ที่โดดเด่นนะคะแตกต่างจากเรือลำอื่นเลยก็คือด้านบนทางซ้ายมือแล้วก็ขวามือของถนน Promenade เนี่ยจะมีห้องที่เรียกว่าห้อง Insight ที่เป็น Promenade View นะคะซึ่งสามารถมองเห็นวิวด้านล่างของถนน Promenade มองเห็นร้านค้าบรรยากาศผู้คนนะคะและในเวลาที่มีการแสดงโชว์ขบวนพาเหรดเนี่ยคุณก็สามารถรับชมผ่านทางหน้าต่างห้องของคุณได้เลยค่ะพูดถึงโชว์ขบวนพาเหรดแล้วนะคะคุณสามารถชมการแสดงขบวนพาเหรดสุดอลังการบนถนน Promenade นะคะกับตัวการ์ตูน DreamWorks นะคะไม่ว่าจะเป็นกังฟูแพนด้าเชคพุดอินบูสมาดากัสการ์พร้อมกับทีมงานนักแสดงมืออาชีพนะคะและเป็นที่ตั้งของคาเฟ่ Promenade นะคะที่เป็นที่พึ่งหลักของเราในเวลาที่ห้องอาหารอื่นๆปิดด้วยค่ะเราก็มาถึงสตูดิโอ B กันแล้วค่ะด้านในจะพบกับลานสเก็ตน้ำแข็งและนี่เป็นเรือลำแรกของโลกนะคะที่มีลานสเก็ตน้ำแข็งอยู่บนเรือซึ่งจะมีการโชว์สเก็ตน้ำแข็งระดับโลกอลังการแบบหวาดเสียวสุดๆเลยค่ะโชว์ดีมากๆเลยนะคะแต่เนื่องด้วยพื้นที่ในการชมโชว์ไม่ใหญ่มากดังนั้นใน1ทริปเนี่ยก็จะมีหลายรอบการแสดงที่เป็นโชว์เดียวกันเพื่อให้ลูกค้าสามารถชมโชว์ได้อย่างทั่วถึงทุกคนค่ะซึ่งในช่วงเวลากลางวันที่ไม่มีโชว์เนี่ยเราก็สามารถลงไปเล่นบนสเก็ตน้ำแข็งได้อีกด้วยนะคะเทเตอร์ของเรือสำราญ Voyager of the Sea นี้เป็นเทเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากค่ะกินพื้นที่ถึง3ชั้นซึ่งสามารถจุผู้เข้าชมได้ถึง 1,400 ท่านเลยล่ะค่ะมีโชว์สุดอลังการของนักแสดงมืออาชีพระดับโลกอาทิเช่นการร้องเพลงบอร์ดเวย์แดนซ์มายากลและโชว์อีกมากมายเลยค่ะซึ่งในแต่ละวันก็จะมีโชว์ถึง2รอบที่เป็นโชว์เดียวกันรอบโชว์เราก็จะสลับกับคิวมื้ออาหารค่ำของแต่ละท่านค่ะคาสิโนจะอยู่ที่ชั้น5ของเรือจะเปิดให้บริการเมื่อเข้าสู่น่านน้ำสากลไปแล้วเพื่อให้เราเนี่ยได้ไปลองเสี่ยงโชคกันค่ะเป็นไงบ้างครับสถานที่อย่างนี้ครับรวยมากเหมือนเสียงแล้วอ๋อดูฝั่งนี้กัน ออกมาจากคาสิ
Casino คือห้อง Art Gallery เป็นห้องแสดงงานภาพจากศิลปินทั่วโลกเลยค่ะภาพเหล่านี้หากว่าชอบก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Viking Cloud Lounge นะคะก็คือจะเป็นห้องลักษณะแบบ private นิดนึงนะคะก็ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมากันแบบ private group นะคะสามารถเหมาห้องนี้นะคะเพื่อจัดปาร์ตี้ต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็จะมีโซนของการจิบไวน์นะคะมีโชว์ต่างๆนะคะบางทีก็จะมีเป็นดนตรีแบบว่าไลฟ์กันเลยนะคะตรงนี้เลยซึ่งก็จะเป็นบริเวณที่วิวดีมากๆเลยนะคะก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเห็นในส่วนของภูด้วยนะคะและท่านใดที่อยากจะจัดงานแต่งงานถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือทำพิธีทางศาสนาคริสต์ก็มาที่โบสถ์ไวท์ชาเปลได้เลยค่ะ Voyager of the Sea นะคะเป็นเรือที่มีความทันสมัยโดยการนำเทคโนโลยีบอร์ดทัชสกรีนมาช่วยในการนำทางนะคะว่าเราเนี่ยอยู่จุดไหนบนเรือนะคะและจะนำเราไปยังห้องต่างๆบนเรือทั้งหมดได้อย่างไรแบบไม่หลงเลยละค่ะและบนเรือนะคะยังมีระบบ Stabilizer ค่ะเป็นระบบนะคะที่ช่วยปรับแรงดันบนเรือทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกโคลงเคลงเหมือนเราเนี่ยเดินอยู่บนพื้นปกติเลยละค่ะมาถึงกิจกรรมบนเรือสำราญ Voyager of the Sea นะคะซึ่งมีมากมายเลยละค่ะจุดแรกนะคะคือ Royal Promenade ซึ่งจะเป็นจุดใหญ่ที่จะนัดพบเพื่อนๆนะคะให้มารวมตัวกันที่นี่จุดนี้นะคะจะให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าเพราะว่านะคะได้ยกแบรนด์เนมนะคะจากหลายๆแบรนด์เนมมาไว้ที่นี่และยังไม่หมดนะคะในส่วนของกิจกรรมนะคะยังมีในส่วนของโรงละครเทเตอร์ซึ่งเป็นโรงละครขนาดใหญ่กินพื้นที่ถึง3ชั้นเลยด้วยกันละค่ะและยังมีนะคะคาสิโนนะคะห้องเกมสระว่ายน้ำนะคะทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้งเลยนะคะมีลู่วิ่งลานมินิกอล์ฟนะคะบาสเกตบอลนะคะแล้วก็มีกิจกรรมแบบแอดเวนเจอร์นะคะที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยก็คือโฟร์ไรเดอร์นะคะซึ่งลูน่าแนะนำนะคะถ้าหากไปแล้วนะคะไม่ควรจะพลาดเล่นเลยละค่ะและในครั้งหน้านะคะลูน่าก็จะขอชวนทุกคนนะคะไปดูจุดเด่นของเครื่องเล่นต่างๆบนเรือสำราญ Voyager of the Sea กันค่ะถ้าท่านไหนนะคะกลัวที่จะพลาดข้อมูลดีๆจากลูน่านะคะก็สามารถกด Subscribe ด้านล่างนะคะพร้อมกับกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกริ๊งๆด้วยนะคะพบกันใหม่นะคะกับลูน่าในคลิปต่อไปค่ะ